สวัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้วันนี้จะมาพูดถึงอาหารที่ถูกคิดค้นในช่วงสงครามนั่นก็คือแกงกะหรี่ญี่ปุ่นค่ะเป็นที่ทราบกันดีว่ากองทัพเรือญี่ปุ่นจะทานแกงกะหรี่ทุกวันศุกร์และมาหาสาเหตุว่าทำไมพวกเขาถึงต้องทานแกงกะหรี่ทุกสัปดาห์กันค่ะดังที่คุณทราบดีว่าในศตวรรษที่ 19 ญี่ปุ่นได้กระตุ้นให้เกิดแนวคิดความทันสมัยขึ้นหลังจากฟื้นฟูราชวงศ์เมจิและการทหารได้ก่อตั้งขึ้นเป็นอุดมการณ์หลักของประเทศดังนั้นกองทัพเรือญี่ปุ่นจึงเรียนแบบกองทัพเรืออังกฤษและกองทัพบกญี่ปุ่นเรียนแบบกองทัพบกเยอรมันและได้รับการส่งเสริมความทันสมัยให้เกิดขึ้นภายในกองทัพอย่างไรก็ตามมีปัญหาใหญ่อย่างหนึ่งเกิดขึ้นในกองทัพญี่ปุ่นในขณะนั้นซึ่งไม่ทราบสาเหตุทหารจำนวนมากมีขาบวมเป็นอัมพาตและเดินไม่ได้และบางคนถึงกับเสียชีวิตจากปัญหาด้านการหายใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีของกองทัพเรือที่แล่นเรือเป็นเวลานานและในการเดินทาง9เดือนในปี 1882 มีผู้ป่วย169รายที่มีอาการเหล่านี้และเสียชีวิตลง23รายในกรณีของกองทัพเรือตามสถิติทหารประมาณ 30% มีอาการเหล่านี้น่าแปลกที่โรคนี้มีลักษณะแปลกๆที่มีเพียงทหารระดับล่างเท่านั้นที่เป็นโรคนี้เรียกว่าโรคเหน็บชาเกิดจากการขาดวิตามิน B1 เป็นโรคที่คุณไม่จำเป็นจะต้องกังวลตราบใดที่คุณบริโภควิตามินเป็นประจำแต่ไม่ใช่โรคทั่วไปในอดีตส่วนของข้าวที่มีวิตามิน B1 คือจมูกข้าวและแกบเมื่อบริโภคข้าวขาวขัดสีก็จะขาดวิตามิน B1 ไปโดยธรรมชาติในอดีตคนรวยในญี่ปุ่นเท่านั้นที่จะกินข้าวขาวได้จึงเรียกโรคนี้ว่าโรคคนรวยหรือโรคเอโดะที่ตั้งชื่อตามเมืองหลวงที่คนรวยอาศัยอยู่ในขณะนั้นเนื่องจากไม่ทราบถึงการมีอยู่ของวิตามินจึงคิดว่าโรคเหน็บชาเกิดจากเชื้อโรคมีความพยายามที่จะพัฒนาวัคซีนแต่การพัฒนาวัคซีนนั้นล้มเหลวโดยธรรมชาติเนื่องจากพวกเขาพยายามค้นหาเชื้อโรคที่ไม่มีอยู่จริงอย่างไรก็ตามในระหว่างการสอบสวนโรคนี้ศัลยแพทย์ของกองทัพเรือคาเนฮิโร่ทาเคกิที่เคยศึกษาในอังกฤษพบว่ามีความแตกต่างในอาหารระหว่างคน2กลุ่มนั่นก็คือกลุ่มเจ้าหน้าที่กับกลุ่มทหารระดับล่างและโรคนี้ส่วนใหญ่เกิดขึ้นในระหว่างการเดินทางและโรคเหน็บชาเป็นโรคที่ไม่พบในโลกตะวันตกในเวลานั้นกองทัพญี่ปุ่นได้จัดหาข้าวขาวและจ่ายเบี้ยค่ากับข้าวให้กับทหารตามยศแต่ทหารระดับล่างซึ่งส่วนใหญ่มาจากครอบครัวที่ยากจนจึงเก็บเงินไว้เพื่อส่งกลับบ้านจึงมักทานแต่ข้าวขาวดังนั้นคาเนฮิโร่จึงคิดว่าสาเหตุของโรคน่าจะเกิดจากการได้รับโปรตีนไม่เพียงพอเพราะทานแต่ข้าวขาวเป็นอาหารหลักอย่างเดียวเขาจึงเปิดตัวทฤษฎีการขาดโปรตีนเป็นสมมติฐานใหม่และเริ่มต้นการปรับโครงสร้างอาหารของกองทัพเรือเปลี่ยนจากการจ่ายเบี้ยเลี้ยงเป็นให้อาหารแก่ทหารและยังแนะนำอาหารสไตล์ตะวันตกอย่างสมบูรณ์ในที่สุดกองบัญชาการกองทัพเรือตัดสินใจลองทดสอบอาหารตะวันตกในระหว่างการออกเรือเมื่อพวกเขากลับจากการเดินทาง9เดือนในปี 1884 จำนวนผู้ป่วยโรคเหน็บชาลดลงอย่างมีนัยสำคัญเหลือเพียง15รายและไม่มีผู้เสียชีวิตด้วยโอกาสนี้กองทัพเรือญี่ปุ่นจึงตัดสินใจแนะนำอาหารแนวตะวันตกอย่างไรก็ตามก็มีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นเช่นค่าใช้จ่ายขวัญกำลังใจของทหารที่ลดลงและความลังเลที่จะลองอาหารใหม่ๆทหารส่วนใหญ่ไม่คุ้นเคยกับขนมปังและอาหารตะวันตกโดยเฉพาะอย่างยิ่งในญี่ปุ่นเมื่อพระพุทธศาสนาเริ่มเข้ามาในปี675และการห้ามทานเนื้อสัตว์ก็มีมานานประมาณ 1,200 ปีจนถึงปี 1872แม้หลังจากการฟื้นฟูราชวงศ์เมจิยังคงมีความรู้สึกต่อต้านการทานเนื้อสัตว์ในบางพื้นที่ดังนั้นเมื่อถึงเวลาทานอาหารว่ากันว่าขนมปังและอาหารถูกทิ้งลอยอยู่รอบเรือจึงเห็นได้ว่ามีความรู้สึกต่อต้านอาหารใหม่อย่างมากในท้ายที่สุดกองทัพเรือญี่ปุ่นตัดสินใจผสมบาเล่กับข้าวแทนขนมปังบาเล่และตัดสินใจปรับเปลี่ยนเมนูอาหารให้เหมาะกับรสนิยมของคนญี่ปุ่นหนึ่งในเมนูที่ได้รับการตอบรับค่อนข้างดีในขณะนั้นก็คือสตูเนื้อสไตล์กองทัพอังกฤษซึ่งไม่ใช่สตูเนื้อแบบดั้งเดิมแต่เป็นสตูเนื้อผสมผงกะหรี่กองทัพอังกฤษที่ประจำการในอินเดียเริ่มใส่ผงกะหรี่ลงในสตูเนื้อเพื่อขจัดกลิ่นของส่วนผสมอาหารที่เก็บไว้เป็นเวลานานนี่กลายเป็นหนึ่งในอาหารหลักของกองทัพเรืออังกฤษและกองทัพเรือญี่ปุ่นก็เริ่มแนะนำเมนูนี้ด้วยเพื่อให้เกิดความข้นจึงได้มีการผสมแป้งและเป็นสิ่งที่สามารถเข้ากันได้ดีกับข้าว
ผักและเนื้อถูกสับละเอียดเพื่อให้ทหารไม่สังเกตว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างจึงเป็นการสร้างสรรค์เมนูใหม่ที่เสิร์ฟพร้อมกับข้าวขาวผสมข้าวบาเล่ด้วยเหตุนี้อาหารที่เกิดใหม่เพื่อกำจัดโรคเหน็บชาด้วยการเสริมโปรตีนก็คือเมนูแกงกะหรี่ญี่ปุ่นอาหารนี้ช่วยทหารได้รับวิตามินและกองทัพเรือญี่ปุ่นก็ปลอดจากโรคเหน็บชาและตั้งแต่ปี 1890 กองทัพเรือญี่ปุ่นก็ได้มีประเพณีให้กินข้าวแกงกะหรี่ที่ป้องกันโรคเหน็บชาทุกวันเสาร์และข้าวแกงกะหรี่ก็ได้แพร่หลายไปทั่วญี่ปุ่นโดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ฐานทัพเรือและได้กลายเป็นหนึ่งในอาหารประจำชาติที่ชาวญี่ปุ่นชื่นชอบมากที่สุดดังนั้นแม้กระทั่งทุกวันนี้ในเมืองโยโกสุกะและซาเซโบะซึ่งเป็นที่ตั้งของฐานทัพเรือญี่ปุ่น Navy Curry ก็ยังคงได้รับความนิยมในฐานะตัวแทนของภูมิภาคและกองทัพเรือของญี่ปุ่นยังคงมีประเพณีการกินแกงกะหรี่ทุกวันศุกร์ขอบคุณสำหรับการรับชมท่านผู้ชมสามารถเป็นผู้สนับสนุนช่องเพื่อให้ช่องอยู่รอดและดำเนินแบบนี้ต่อไปได้โดยการโอนเงินผ่านเลขที่บัญชีที่ขึ้นให้อยู่นี้ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นการโอนการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้ท่านและครอบครัวมีความสุขสุขภาพแข็งแรงพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ